วิธีแก้ขอบรองเท้าเหลืองแบบง่ายๆชอบแต่งตัวกดติดตามแพลเลยสนีกเกอร์สบางรุ่นนะคะซื้อมานานๆมิดโซลหรือว่าตรงขอบเนี่ยจะเริ่มเหลืองอย่าง Air Force One ของแพลคู่นี้คือเก่ามากแล้วก็เหลืองมากนะคะแต่จะทิ้งก็เสียดายเพราะว่าสภาพยังดีอยู่เลยแพลลองสั่ง Crepe Protect Mark On ไว้นะคะเป็นมาร์กเกอร์หัวตัดสีขาวสำหรับทามิดโซลโดยเฉพาะวิธีใช้คือให้เราใช้ masking tape นะคะแปะกันเลอะก่อนแปะให้รอบเลยนะคะพยายามอย่าแปะเลยเข้าไปในมิดโซลนะคะเพราะว่าสีจะไม่ทั่วเสร็จแล้วเขย่าปากกาเพื่อให้ส่วนผสมด้านในเข้ากันค่ะสำหรับการใช้ครั้งแรกนะคะเราจะต้องกดหัวปากกาเพื่อให้สีซึมลงมาที่หัวก่อนพอสีออกมาแล้วเราก็เริ่มทาให้ทั่วได้เลยค่ะสำหรับของเครปนะคะจะเป็นปากกาหัวตัดที่ค่อนข้างใหญ่แต่ไม่ใหญ่จนเกินไปสามารถทาได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าตรงมุมนะคะก็สามารถทาตามซอกเล็กๆได้สบายมากๆเลยถ้าจบรอบแรกนะคะทิ้งไว้15นาทีก็จะแห้งสนิทเลยค่ะสำหรับของใครที่ขอบไม่เหลืองเท่าของแพลนะคะรอบเดียวก็น่าจะเอาอยู่แล้วค่ะแต่ของแพลไม่พอเลยไปต่อที่รอบ2ค่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะพอครบ15นาทีก็ลอกเทปออกได้เลยของแพลจะมีส่วนที่แปะเทปเลยเข้าไปนะคะทำให้สีไม่ติดเราก็หันฝั่งหัวด้านแหลมเนี่ยมาเก็บดีเทลได้เลยค่ะพอเสร็จแล้วนะคะออกมาขาวเหมือนใหม่เลยรอบหน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์ไว้เลยค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย